สวัสดีครับผู้ปกครองนักเรียนลูกนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้โรงเรียนจ่านกร้องได้มีต้นแบบและตัวอย่างดีๆในการประพฤติปฏิบัติตัวของลูกนักเรียนในการศึกษาเราเรียนจนประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีวิธีการอย่างไรนะครับขออนุญาตแนะนำคนแรกนะครับคือนางสาวชยาการรักษาคมคนที่สองที่นั่งติดกันอยู่ตรงนี้คือนางสาวศิรดาขำสายนะครับคนที่สามก็คือนางสาวจุฑารัตน์ปานเกิดนะครับคนสุดท้ายคนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตคือนายสุปรีชาแดงจิ๋วนะครับก็ทั้ง4คนนี้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอยากจะถามลูกนักเรียนทั้ง4คนนะครับว่าเรามีวิธีการเรียนอย่างไรนะครับถามคนแรกก่อนว่าชยาการรักษาคมเนี่ยมีวิธีการเรียนที่โรงเรียนอย่างไรแล้วก็กลับไปบ้านได้ทำตัวอย่างไรบ้างเกี่ยวกับข้องกับการเรียนก็เชิญนะอยู่โรงเรียนก็พยายามตั้งใจในห้องเรียนค่ะไม่จำเป็นต้องไปเรียนพิเศษด้านนอกค่ะก็ตั้งใจเรียนในห้องเรียนแล้วก็เวลาสงสัยอะไรก็พยายามถามครูค่ะหรือว่าถามเพื่อนเราก็ได้หรือไม่เข้าใจอะไรก็ให้เพื่อนสอนก็ได้ค่ะเวลากลับไปบ้านก็หมั่นทบทวนบทเรียนไม่เข้าใจอะไรก็เดี๋ยวนี้สื่ออินเทอร์เน็ตมีมากมายค่ะสามารถเปิดเรียนออนไลน์ก็ได้หรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็ดูในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะครับจะเห็นได้ว่าลูกนักเรียนเราเนี่ยก็เรียนตามปกติเองเรียนในห้องเรียนแต่ที่รู้ประวัติมาก็คือตั้งใจเรียนคือครูเข้าสอนเราก็มาเรียนตามปกติทำกิจกรรมตามที่ครูสั่งส่งงานตามปกติและที่สำคัญก็คือกลับไปบ้านแล้วเนี่ยก็วิถีชีวิตก็ตามปกติแต่ที่สำคัญก็คือลูกนักเรียนที่ครูฟังมีอยู่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือนอกจากตำราเรียนแล้วเนี่ยก็ไปเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตเรียนรู้จากจากแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษานะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทีนี้เมื่อประสบความสำเร็จเนี่ยอยากรู้ว่าเราเนี่ยไปเรียนต่อที่ไหนจะไปเรียนต่อที่ไหนได้โควต้าจากมหาวิทยาลัยอะไรลองเล่าให้ผู้ปกครองแล้วก็ลูกนักเรียนได้รับฟังก็หนูก็จะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะคณะวิศวะค่ะเป้าหมายชีวิตเป้าหมายชีวิตก็คืออยากตามรอยพ่อค่ะอยากเป็นเหมือนพ่อก็คือเหมือนเป็นวิศวะเกี่ยวกับน้ำมันเงี้ยค่ะครับก็เห็นได้ว่าลูกนักเรียนเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ก็คือพ่อแม่ต้องดูแลเอาใจใส่แล้วก็เป็นแบบอย่างบังเอิญเขาเห็นไอดอลของเขาก็คือคุณพ่อที่ทำประกอบอาชีพเป็นวิศวกรเขาก็เลยอยากทำตามนะครับเมื่อเห็นคุณพ่อประสบความสำเร็จในชีวิตคือเป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็อยากเรียนรู้แล้วก็เอามาดำเนินการต่อสืบสานอาชีพของพ่อในทำนองนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จดูนี่อีกท่านหนึ่งลูกนักเรียนคนที่สองคือนางสาวศิรดาขำสายเนี่ยนะครับมีวิธีเรียนยังไงลูกค่ะสำหรับวิธีการเรียนนะคะก็คือเวลามาเรียนก็เต็มที่กับทุกๆวิชาที่เรียนแล้วก็พยายามเวลาว่างระหว่างรอรถกลับบ้านเนี่ยก็ทำการบ้านให้เสร็จเพื่อที่กลับไปบ้านก็ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้วก็มีเล่นกีฬาบ้างแล้วก็วางแผนการอ่านหนังสือในเวลากลางคืนค่ะได้วางแผนยังไงลูกวางแผนกลางคืนเนี่ยตั้งแต่เวลาเท่าไรถึงเวลาเท่าไรที่ลูกนักเรียนดูหนังสืออ่านหนังสือเนี่ยแล้วนอนดึกไหมหรือว่าตอนหัวค่ำก็ดูทีวีก่อนดูละครเปล่าอะไรประมาณนี้นะลองเล่าให้กับผู้ปกครองฟังค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่3 ทุ่มถึงประมาณเที่ยงคืนหรือว่าเลยไปนิดหน่อยเพราะว่าเราจะอ่านประมาณว่าเรามีจุดมุ่งหมายว่าอ่านให้จบบทนี้ให้จบเรื่องนี้เพื่อที่มันจะได้ต่อเนื่องไปแล้วก็มีดูทีวีไหมก็มีบ้างเวลาเบื่อเวลาเครียดหรืออะไรแบบนี้เป็นการผ่อนคลายค่ะครับก็แสดงให้เห็นว่าลูกนักเรียนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีวินัยนะครับทำทุกอย่างเพื่อเป็นประสบการณ์นะครับแต่ไม่ควรจะที่ไปเล่นจนกระทั่งทำลายอนาคตตัวเองคือบริหารเวลาให้ได้จัดกิจกรรมให้กับตัวเองให้เป็นเวลาและก็สม่ำเสมอลูกนักเรียนก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับก็เห็นว่าทั้งสองคนนี้ก็
ได้เรียนในมหาลัยแล้วนะครับ แต่ว่าศิรดาเนี่ยนะไปเรียนที่ไหนคณะอะไรนะลองเล่าให้กับผู้ปกครองและก็ลูกนักเรียนได้รับฟังค่ะเรียนที่คณะเภสัชศาสตร์สาขาบริบาลเภสัชกรรมที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปดูแลสุขภาพประชาชนในอนาคตนะครับก็เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับนักเรียนนะครับก็ขอให้นักเรียนที่ฟังและชมอยู่เนี่ยก็ต้องตั้งใจนะเรียนแล้วก็ประพฤติตัวเป็นแบบอย่าง หรือว่าถ้ามีวิธีการเรียนยังไงที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่การดำเนินชีวิตอยู่ที่วินัยของตัวเอง ถ้าเรามุ่งมั่นจะทำอะไรแล้วตั้งใจไว้เนี่ยแล้วพาตัวเองไปให้ถึงฝันได้เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะครับเอาต่อไปคนที่3เนาะเอาผู้ชายก่อนหรือผู้หญิงก่อนดีเอาเดี๋ยวขอขั้นรายการมาแล้วกันเนาะขอเป็นผู้ชายบ้างนะก็ชื่อสุปรีชาแดงจิ๋วนะครับก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จคนนี้โด่งดังมากในโรงเรียนจ่านกร้องเนื่องจากได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนโควต้าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งเป็นมหาลัยใกล้บ้านเรานี่เองนะครับสุปรีชามีวิธีเรียนอย่างไรนะที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านเนี่ยปฏิบัติตัวอย่างไรเนี่ยคำถามก็เป็นคำถามเดียวกับเพื่อนๆนี่แหละนะก็ลองเล่าให้กับผู้ปกครองฟังแล้วต่อเลยเพราะว่าเรานั่งอยู่ไกลนิดนึงต่อเลยว่าในฐานะที่เราอยู่บ้านเนี่ยผู้ปกครองดูแลเราเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังครับผมก็มาโรงเรียนนะครับก็เราจะตั้งใจเรียนทุกวิชาที่คุณครูสอนครับแล้วก็ผมเวลามาโรงเรียนผมจะมีข้อสอบของผมมาชุดหนึ่งโดยการจะฉีกมาจากหนังสือเล่มใหญ่ๆครับให้มันดูเล่มบางขึ้นครับเพื่อพกมาในกระเป๋าแล้วมันจะเบาแล้วก็สะดวกครับก็เวลาว่างทุกครั้งที่คุณครูมาสอนครับแล้วก็หลังจากพักกลางวันหรือว่าตอนเย็นรอพ่อกลับก็จะไปนั่งทำข้อสอบที่ตัวเองเตรียมมาครับให้เสร็จภายในของทุกวันครับจะได้ต่อเนื่องไปยังเรื่องอื่นๆต่อครับแล้วก็ผมจะมีเรียนหลังจากโรงเรียนเลิกแล้วผมก็จะรอพ่อไปเรียนพิเศษต่อครับหลังจากนั้นก็จะกลับบ้านไปทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วก็จะเริ่มวางแผนว่าจะอ่านหนังสือวิชาอะไรอย่างไงก็จะเริ่มอ่านประมาณ3 ทุ่มครับก็ตัวเองก็จะทำใจอยู่แล้วครับว่าเราจะเข้าคณะนี้เราต้องมุ่งมั่นขนาดไหนครับก็เลยตั้งเป้าหมายว่าจาก3 ทุ่มเนี่ยถึงตี 1ทุกวันว่าเราจะต้องอ่านอะไรบ้างครับผมแล้วก็ตั้งเป้าหมายเล็กๆก็คือชั่วโมงนี้เราอ่านอะไรหลังจากนั้นเราไปพักครับแล้วก็ต่อชั่วโมงทำอะไรครับจนครบครับผมครับจะเห็นว่าสุปรีชาแดงจิ๋วเนี่ยไม่ธรรมดาเขามีปฏิทินมีหนังสือตำราเล่มเล็กๆคือหนังสือเล่มใหญ่ๆแต่ว่าไม่ได้สนใจว่าหนังสือเนี่ยจะต้องเอาไว้เก็บไว้อ่านในครั้งต่อไปก็คือฉีกออกมาแล้วก็มาทำให้มันบางเพื่อจะพกพาติดตัวไปทุกสถานที่แสดงว่าเขามุ่งมั่นและก็ตั้งใจนะแล้วที่จะเข้าคณะแพทย์ให้ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเคร่งเครียดอยู่การเรียนทั้งหมดนะตลอดเวลาตลอดหลักสูตรเนี่ยก็คงจะต้องมีเวลาที่พักผ่อนคลายยกตัวอย่างเช่นก็อาจจะออกกำลังกายบ้างสำหรับนักเรียนคนสุดท้ายคือนางสาวจุฑารัตน์ปานเกิดก็อยากจะถามลูกนักเรียนนะครับว่าเรียนมีวิธีการเรียนอย่างไรเมื่ออยู่ที่โรงเรียนแล้วก็อยู่ที่บ้านก็อยู่ที่โรงเรียนก็จะเหมือนเพื่อนๆนะคะก็คือจะตั้งใจเรียนในห้องเรียนค่ะแล้วก็เวลาที่เรียนเสร็จแล้วเราก็จะมีข้อสงสัยในบทเรียนต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็จะไปถามคุณครูหรือว่าเราจะเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตเหมือนที่เพื่อนทำก็ได้ค่ะแล้วก็เวลากลับบ้านนะคะก็จะมีเวลาไปเที่ยวเล่นบ้างอะไรตอนเย็นค่ะแต่ตอนกลับบ้านก็จะขึ้นรถรับส่งนักเรียนก็จะเจอนักเรียนม.4 ม.5 เขาก็จะมาถามว่าพี่แทนอย่างนี้บทเรียนตรงนี้ไม่เข้าใจเขาก็จะมาถามกับเราก็จะได้ทบทวนไปในตัวด้วยว่าบทนี้เราเคยเรียนมาแล้วเราเข้าใจมากแค่ไหนค่ะแล้วก็บางทีเราอาจจะลืมไปเราจะได้กลับไปทบทวนใหม่ด้วยค่ะครับก็จะเห็นได้ว่านักเรียนแต่ละคนก็มีวิธีการ
แล้วก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันในแต่ละครอบครัว ซึ่งแต่ละครอบครัวก็ดูแลบุตรของตัวเองจนกระทั่งลูกนักเรียนของโรงเรียนจ่านกร้องเนี่ยประสบความสำเร็จก็จะเห็นว่าโรงเรียนจ่านกร้องนะครับก็ดูแลเอาใจใส่ลูกนักเรียนโดยคุณครูตั้งแต่นักเรียนลงจากรถมาเดินเข้ามาในสถานศึกษาคือมาในโรงเรียนแล้วมาร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วหลังจากนั้นก็เข้าห้องเรียนนักเรียนก็จะใช้วิธีการเรียนตามสไตล์ของตัวเองของแต่ละคนนะครับคือตั้งใจเรียนมุ่งมั่นที่จะเรียนแล้วก็นอกจากเรียนในห้องเรียนปกติแล้วตามเวลาที่คุณครูสอนหลังจากนั้นลูกนักเรียนก็ไปถือโอกาสทบทวนบางคนก็จะใช้เทคนิคการทบทวนในระหว่างเรียนเลยเมื่อครูออกจากห้องเรียนลูกนักเรียนก็ทบทวนเลยบางคนก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมโดยค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่หลากหลายจนกระทั่งทำให้ตัวเองเนี่ยมีองค์ความรู้ไปส่งผลการเรียนไปได้รับการคัดเลือกในสถาบันต่างๆของมหาวิทยาลัยก็เป็นที่ประสบความสำเร็จนะครับก็จะเห็นว่าลูกนักเรียนทั้งหลายเนี่ยทั้ง4คนเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจหรือเป็นแบบอย่างให้กับลูกนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่และกำลังที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยได้เรียนรู้ได้มีวิธีการเรียนจะทำตัวอย่างไรโดยที่ตัวเองไม่ต้องไปหาวิธีการหรือต้องไปให้ใครไปบังคับแต่เขามีวิธีการเรียนของตัวเองที่สำคัญก็คือความขยันมุ่งมั่นตั้งใจที่มาเรียนแล้วเนี่ยไม่ให้เสียเวลาเปล่าใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเรื่องการเรียนเพราะนักเรียนก็คือมีอาชีพเป็นนักเรียนก็ต้องทำให้ดีที่สุดถ้ามีวินัยในตัวเองแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คำถามที่อยากจะให้ลูกนักเรียนได้ฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็กำลังจะพัฒนาตัวเองเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะที่ตัวเองใฝ่ฝันเนี่ยลูกนักเรียนมีเทคนิควิธีหรือว่าอยากจะฝากหรืออยากจะบอกอะไรกับน้องๆไหมว่าจะทำอย่างไรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อไปสู่เป้าหมายความสำเร็จขอให้ชยาการรักษาคมเนี่ยเนาะช่วยแนะนำน้องๆสักนิดหนึ่งใช้เวลาสั้นๆก็ฝากถึงน้องๆที่อยากเข้าวิศวะแบบที่ทั้งผู้ชายผู้หญิงวิศวะเข้าไม่ยากนะคะแต่คือเราต้องตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็พยายามทำตามฝันของเราให้ได้ค่ะเหนื่อยได้แต่อย่าท้อนะคะค่ะครับเหนื่อยได้แต่อย่าท้อนะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นคำสั้นๆความเป็นสั้นๆแล้วก็เหนื่อยได้แต่อย่าท้อก็ประสบความสำเร็จได้แค่ใช้คำสั้นๆนี่เองคือถ้าเราทำอะไรไม่ได้หรือคิดอะไรไม่ออกก็ปรึกษาเพื่อนเหมือนกับหลายๆคนที่ได้เรียนรู้จากตำราแล้วก็ยังต้องไปปรึกษาเพื่อนนะครับเพราะการเรียนปัจจุบันนี้ไม่มีหรอกครับที่เราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกคนมีศักยภาพเหมือนกันไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าเราตั้งใจไปมุ่งมั่นไหมถ้าเราตั้งใจแล้วมุ่งมั่นเนี่ยเราก็มีความรู้ได้ไม่ต่างจากคนอื่นนะอีกคนนึงเนาะคือศิรดาขำสายเนี่ยจะฝากอะไรกับน้องๆเชิญนะค่ะพี่ก็ขอฝากถึงน้องๆนะคะขอให้น้องๆมีความตั้งใจนะคะมุ่งมั่นนะคะก็เชื่อค่ะว่าทุกคนต้องทำได้นะคะมีระเบียบวินัยในตนเองต้องทำได้อย่างแน่นอนค่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีระเบียบวินัยในตนเองคือรักษาวินัยในตนเองให้ได้นะวินัยเกี่ยวกับการปฏิบัติตัววินัยในการเรื่องของการรักษาเวลานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องเชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์เนาะเอาอีกคนนึงเอาผู้หญิงก่อนนะเนาะจะให้รุ่นน้องเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไรค่ะสิ่งแรกที่เราต้องมีนะคะคือเป้าหมายค่ะน้องๆทุกคนต้องมีเป้าหมายของตัวเองนะคะว่าตัวเองอยากเข้าอะไรอยากทำอาชีพอะไรแล้วทุกคนก็ต้องมุ่งไปสู่เป้าหมายให้ถึงที่สุดค่ะสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะครับคนนี้มีวินัยโดยกำหนดเป้าหมายของตัวเองแล้วก็ไปให้ได้ถึงตามล่าฝันให้ถึงนะด้วยการวินัยนะก็เป็นคนหนึ่ง
นะครับที่น่าสนใจนะมีวิถีชีวิตแบบไหนจะประสบความสำเร็จได้ก็เขาจะรักษาวินัยเป็นหลักนะเอาอีกคนสุดท้ายของเราเนี่ยคือเป็นสุภาพบุรุษคือสุปีชาแดงจิ๋ว ครับผมก็อยากจะฝากน้องๆครับว่าเราทุกคนสู้เขาได้แน่ครับเพียงแค่เรามีความตั้งใจครับมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำมันครับถึงแม้บางครั้งเราอาจจะล้มได้ครับแต่เราก็ลุกขึ้นยืนได้แล้วก็สู้ต่อไปได้ครับสู้ๆครับได้ยินคำหนึ่งล้มได้แต่ก็ต้องลุกให้ได้นะล้มได้ก็ต้องลุกให้ได้นั่นคือความมุ่งมั่นและความตั้งใจดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะก้าวพลาดแต่เมื่อก้าวพลาดแล้วเราก็ลุกขึ้นมาสู้แล้วเมื่อเราไม่รู้เราก็มาต่อสู้ให้รู้ให้ได้ด้วยวิธีการต่างๆเพราะการเรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้จากครูบอกอย่างเดียวไม่ใช่เรียนรู้จากการอ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ใช่เรียนรู้จากเห็นเขาทำแล้วก็ทำตามก็เกิดการเรียนรู้ทุกอย่างต้องบูรณาการเรียนรู้ในสิ่งที่ใกล้ตัวจะทำให้เข้าใจง่ายเข้าใจสะดวกแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้เพราะว่าการเรียนรู้สิ่งใกล้ตัวมันจะเสริมสร้างประสบการณ์เสริมสร้างทักษะให้กับตัวเองนะครับก็ต้องขอบใจลูกนักเรียนทุกคนทั้ง4คนเลยนะที่มาให้แนวทางมาให้ประสบการณ์ในการเรียนกับเพื่อนๆกับน้องๆนะที่จะมุ่งมั่นและตั้งใจเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยหรือประสบความสำเร็จในอาชีพในอนาคตนะที่อยากจะฝากลูกนักเรียนแล้วก็อยากส่งถึงผู้ชมผู้ฟังนะครับว่าโอกาสของลูกนักเรียนทุกคนมีโอกาสมีความรู้มีความสามารถเราก็จะไปอยู่ในสังคมไปประกอบอาชีพที่ตัวเองตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นความสำเร็จก็จะเกิดก็พวกเราเนาะก็คงต้องลาออกจากเวทีนี้แล้วก็พร้อมๆกันเลยเนาะสวัสดีครับ